พี่อย่าลำบอกไปแจ็คโอ้ยแจ็คไม่ได้รวมวงเลยเอาใต้เลยไปดีด้วยกันมาใต้เก๋เอ็นมาเอ็นนะวิกอะไรอ่ะเอ็นมาเร็วเอ็นเลยคือว่าเอาเลยนี่มิเลยทีนี้เฮ้ยวิธีการทำอย่างนี้นะครับครั้งเลยครับทำครั้งเลยมึงอย่าเสือกสิปิดแล้วเฮียเลยมึงนะแกขึ้นเนี่ยเอาเลยมึงยึดปัดโอ้ยทีนี้เป็นเมื่อน่ะพูดเขาไม่รอขึ้นถึงโดยเดียวปะเข้าแล้วที่ไหมเฮ้ย